นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าของตลาดนัดโคกระบือบ้านห้วยท่าอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเช้าวันศุกร์ที่15พฤษภาคม2569ชุ่มฉ่ำมากพี่น้องวันนี้เพราะฝนตกทั้งคืนครับที่จังหวัดน่านนะครับแต่ก็ไม่ได้หนักมากนะครับฝนตกต่อเนื่องมาประมาณสัก1 สัปดาห์ได้แล้วครับฝุ่นควันที่เป็นปัญหาใหญ่ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับเชิญชวนทุกท่านที่จะเดินทางขึ้นมาท่องเที่ยวเมืองน่านนะครับตลาดแห่งนี้อยู่ห่างอยู่เลยจากตัวเมืองน่านขึ้นมาทางเหนืออีก65 กิโลเมตรนะครับก็เป็นตลาดเล็กๆแบบนี้แหละฮะเป็นที่ชุมนุมวัวมากกว่านะครับก็ชาวบ้านมาซื้อมาขายกันแล้วก็พ่อค้ามาเก็บวัวไปส่งตลาดใหญ่นะครับตลาดใหญ่สุดของจังหวัดน่านอยู่ที่วันอาทิตย์วันอังคารวันพฤหัสนี้กลางๆนะครับวันอาทิตย์ตลาดหนองเต่านี่ใหญ่สุดท่านที่จะมาจากต่างจังหวัดผมแนะนำวันอาทิตย์จะดีกว่านะครับจะดีกว่าเนี่ยส่วนตลาดห้วยท่างนี่ก็เป็นตลาดแนวพื้นที่นะครับเอาละทุกท่านช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วเกษตรกรหาวัวเลี้ยงน้อยมากครับปีนี้นะครับไม่เหมือนทุกๆปีก็วัวที่ขายได้ในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายเนื้อนะครับสายเลี้ยงน้อยมากมันทำให้ตลาดไม่ค่อยบาลานซ์นะครับไม่ค่อยบาลานซ์เท่าไหร่ก็มันก็ราคาก็ดูนิ่งๆมา2 สัปดาห์แล้วไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงช่วงนี้งานพิธีการงานเทศกาลต่างๆก็ไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นก็จะได้แนวสายเนื้อสายเขียงนะครับเอาละตามพี่ต้อมไปดูตลาดห้วยท่างวันนี้กันครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเริ่มรายการด้วยวัวที่ขายกันแล้วนะครับเริ่มแบบแปลกๆสักวันหนึ่งนะนี่วัวพี่ห้อยตู่ซีเจฟาร์มนั่นน่ะพี่ตู่ผู้ซื้อและผู้ขายยืนอยู่ข้างหลังขออนุญาตนะครับ ตัวนี้ขายไป 8,500 บาทอ้าวได้ไหมทุกท่านแบบนี้มันจะไปเหลือเนาะ 8,500 บาทความสูงประมาณ1.25 แม่ไทยเฟรมกลางเล็กนะครับก็โอเคเนาะราคานี้ผู้ซื้อแฮปปี้แล้วครับแบบนี้ 8,500 บาทขายไปแล้วนะครับนั่นน่ะส่วนที่ยังอยู่ก็คือตัวนี้ครับวัวเจ้าของเดียวกันนะครับตัวนี้ท่านอันนี้เป็นไทยกลางสูงประมาณเกิน1.25 นะครับน่าจะได้ถึง1.3 ตัวนี้นะ 12,000 บาทแบบนี้ก็วัวยืนอยู่บนที่สูงถ้ากะความสูงพลาดก็ขออภัยนะครับทุกท่านเนี่ย 12,000 บาทนี่แบบนี้น่าจะได้1.3บ้านท้ายไม่ส่งเท่าไหร่ตัวนี้นะครับก็ลองดูทุกท่านวันนี้พี่ต้อมคนเห็นน่านจะเริ่มรายการด้วยวัวคู่นี้นะครับตัวหนึ่งขายไป 8,500 อีกตัวนี้ยังอยู่ 12,000 บาทเจ้าของวัวพี่ตู่ท่านอยู่บ้านใหม่ชัยเจริญตำบลสถานอำเภอปัวครับอันนี้เป็นคู่แม่ลูกทุกท่านอันนี้เป็นคู่แม่ลูกนะครับงัวพี่สมเด็จบ้านเชียงยืนตำบลโยมอำเภอท่าผาแม่เขาเป็นวัวไทยกลางไทยใหญ่อย่างงามแม่เขานะนี่ตัวนี้นะครับสูงเกิน1.25 1.3 หย่อนเลยวัวตัวนี้นะน่าจะลูกแรกของเขาด้วยอันนี้คู่แม่ลูกเจ้าของงัวเขายืนยันนะครับลูกเป็นลูกผสมตัวเมีย22นี่นะครับเนี่ยว้าวไทยสีนวลๆแบบนี้ก็มีนะครับไม่ถึง1.3ทุกท่าน1.25แล้วกันตี1.25แล้วกันนะครับเนี่ยวัวสมบูรณ์เลยแม่นี้วัวสมบูรณ์มาจ่ายลูกสวยด้วยเป็นลูกสาวนี่ตัวนี้22โอ้ยเป็นไทยอยู่โทษทีลูกก็เป็นไทยลูกก็เป็นไทยเอ้าไม่ได้เป็นลูกผสมเอ้าเนี่ยทุกท่าน22,000โอ้ยแต่แม่เขานะนี่อย่างนี้เลยไทยเราแจ่มๆก็มีจ่ายลูกก็เป๊ะจากแม่ไปเครื่องก็สวยเหมือนแม่22ราคานี้พี่สมเด็จให้ต่อนะครับงัวอุ้ยท่วนบ้านฝายมูลอำเภอท่างผานะครับแม่ปกติอุ้ยท่วนไม่เห็นท่านจะมีหนุ่มไทยมาเข้าตลาดเลยวันนี้มีฮะ 27,000 แบบนี้โอ้หันหน้ามาพร้อมกันอีกนะหากเหมือนซ้อมกันมาสูงประมาณตัวละ1.20 เซนนะครับรูปร่างดีทั้งคู่เลยหนุ่มไทย2 ตัวขวามือนั่นมีติดพันมาหน่อยๆเนี่ยท่านใดกะว่าเลี้ยงวัวในช่วงเฉพาะหน้าฝน4 เดือน 6 เดือนก็หาหนุ่มไทยไปเลี้ยงก็ตอบโจทย์อยู่นะเลี้ยงง่ายปล่อยแปลงทิ้งในสวนอะไรเนี่ยนะครับ 27,000 บาทส่วนคู่นี้นี่วิทวนท่านก็บอกราคาผมอยู่นี่ไม่ผิดแน่นอนนะครับคู่ที่2นี่ 34,000อุ้ยใหญ่ยังงามตัวนี้นี่โอ้ตัวนี้เกิน1.5 ครับวัวกำลังใหญ่เลยตัวนี้นะครับตัวนี้คู่กับตัวนี้โอ้ตัวนี้จะเล็กกว่าเนาะตัวนี้ประมาณ1.25
2 ตัวเนี่ย34,000นะครับก็ห่างกันนิดหนึ่งทุกท่านยืนห่างกันนิดหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้ 16,000 บาทพ่อเขาจะเปิดราคาพ่อทวนจะมีสไตล์การเปิดราคาที่ยืนสูงหน่อยแล้วก็ไหลลงเยอะผมบอกเทคนิคแต่ละท่านเลย ตัวสุดท้ายนี่ตัวนี้ 16,000นะครับตัวสุดท้าย 9,000 เมตร 10 เซนผู้หนุ่มไทยนี่เขียวเอื้องอยู่นี่นะไม่ได้แทงดังตัวนี้ 9,000 บาทลองโทรหาอุ้ยดูครับท่านอยู่บ้านฝ่ายมูลอำเภอท่างผาเดินทางไปดูที่ฟาร์มท่านมีอีกเยอะแยะนะครับหาหนุ่มหาวัวสีไปหาอุ้ยท้วนเถอะครับวันนี้ฝนตกวัวก็คงจะเข้าตลาดไม่ทั้งนี้น้อยตามคาดแหละครับนะครับเพราะว่าไม่แน่ใจลูกค้าจะเข้าตลาดหรือเปล่านะครับฝนตก13,500 ตัวนี้นะครับวัวลูกผสมลุงสงบ้านศพกรอำเภอเชียงกลางสูงประมาณสัก1.20 ถึง1.25 นะครับเนี่ยก็โอเคอยู่นะแต่ราคาก็ต้องต่อนะครับราคาต้องต่อราคานี้ 13,500 บาทอ้าวรูปร่างดีเลยเนาะเสียดายไม่มีคู่ต้องหาคู่มาใส่แบบนี้ 13,500 บาทถ้าจะเก็บวัวเลี้ยงในช่วงก่อนหน้าฝนก็เก็บไซส์ประมาณนี้เนาะประมาณที่กำลังพุ่งแล้วเนี่ยนะครับกำลังตั้งลำได้แล้วก็พุ่งเนี่ยท่านใดชอบวัวลูกผสมนะสีได้ด้วย13 ครึ่งพ่อสงบ้านศพกรอำเภอเชียงคานนะครับตะจวนบ้านดอนตาลอำเภอท่างผามา1 คู่แม่ลูกบวก1 แม่เดี่ยวนะครับ 14,500 นี่เราขายเลยตัวนี้เนี่ยฮะรูปร่างแบบนี้ฮะลึกกลางๆยาวได้ยาวนะแม่ไทยเนื้อตัวดีนะครับสูงประมาณ1.25 14,500 ราคานี้คือราคาขายเลยนะครับแม่ไทยกลางก็ตลาดห้วยท่างก็จะมีแบบนี้แหละครับเดี๋ยวมีอีกคู่แม่ลูกอีกคู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวนี่ 14,500 คู่แม่ลูกที่ผมว่าคือคู่นี้ว้าวแม่สีทุยๆหน่อยสูงประมาณ1.30 เซนแม่เขานะอย่างงามทุกท่านแม่เขานะหมายถึงหน้าตานะแต่สีเขาจะทุยๆหน่อยนี่จ่ายลูกมาโอ้โหดึงราคาแม่ขึ้นเยอะเลยลูกสาวด้วยคู่นี้ตะจวนท่านเปิดนะครับ 23,000 บาทคู่นี้วัวดีเลยทุกท่านนะดูแข้งดูขาดูกีบนะครับวัวดีเลยหางยาวได้ส่วนด้วยแต่ว่าแม่เขามันสีทุยหน่อยสีไม่ล้วนนี่แหละ แต่ลูกออกมาอย่างนี้เลยลูกสาวหน้าสั้นๆอย่างงามโอ้โหคู่นี้ 23,000 บาทท่านใดหาวัวเลี้ยงเอาลองดูต่อเนาะถ้าแม่เขาสีล้วนนี่เอ้ยหน้าตายังงามอย่างนี้ดูสิดูหน้าแม่เขาสิเนี่ยเอา 23,000 บาทราคาในช่วงนี้ไม่ต้องไปหาวัวเลี้ยงรอผสมแล้วหาคู่แม่ลูกนะคู่แม่ลูกตัวเมียแจ่มๆแบบนี้ก็ลองต่อรองกับท่านดูนะครับ23แล้วก็ตัวนี้14,500ตัวนี้เป็นราคาที่จะขายเลยนะครับตะจวนบ้านดอนตันครับผมป๋าเป่งบ้านฝามูลอำเภอท่างผาเอางวงเงินพันมาขายดีทุกสัปดาห์ด้วยนะครับป๋าเป่งนี่ท่านจะไปตะเวนหาวัวทางเชียงใหม่ลำปางมาขายที่ตลาดวัวเมืองน่านทุกสัปดาห์ทุกท่านเนี่ยก็แบบนี้ก็7,000ตัวใหญ่สุดข้างหลังนะ7,500ประมาณ1.10 เซนตัวใหญ่สุดนะครับ2ตัวนี้ประมาณตัวละเมตรหรือหย่อนหน่อย7,500นะครับฝั่งนี้ก็ของท่านทั้งหมดนะครับเริ่มตั้งแต่ 4,700 ผู้หนุ่มน้อยตัวนี้นะสูงหย่อนเมตรนะครับนี่ถูกสุดแล้ว 4,700ผู้หนุ่มนะครับถ้าขึ้นไปก็ 6,000 ผู้หนุ่มเหมือนกันนะครับ 6,000 ตัวที่3นี่แม่เหมือนจะเป็นแม่นางมาแล้วด้วยนะตัวนี้นะงัวไทยเฟรมเล็กมากเฟรมจิ๋ว 6,000 2 ตัวใหญ่เนี่ยท่านเปิดราคาเป็นคู่ละ 15,000 ตัวละ 7,500 คู่นี้โอ้โหราคาวัวแนวไทยบ้านนี้ราคานี้มานานมากแล้วครับแล้วไม่ขยับเลยเนี่ยปัญหาที่เกษตรกรรายย่อยไม่เลี้ยงวัวก็คือราคากลุ่มนี้มันไม่ไปไหนเนี่ยตัว7,500 คู่ 15,000 6,000 4,700 บาทส่วน3ตัวนี้อันนี้ผู้หนุ่มไทย2ตัวผู้หนุ่มไทย2ตัวสูงประมาณตัวละ1.15 เซนนี่อายุดีเลยละทุกท่านนี่แบบนี้กับตัวนี้นะครับงัวพี่บอลบ้านยูตำบลจอมพระอำเภอท่างผาท่านเปิดคู่ 16,500 หนุ่มไทยนี่แน่นอนละได้หญ้าสดแป๊บเดียวนะครับ
อ้วน เดี๋ยวก็พุงป่องแล้วครับ เนี่ย เข้าคู่กันดีด้วยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่คู่กับตัวนี้ สูงประมาณ1.10 1.15 ครับผมท่านใดหาหนุ่มไทยอายุดีงามนะครับพี่บอลบ้านยุท่านเปิด 16,500 เดี๋ยวดูสไตล์ไทยแท้ๆเลยนี่นะเอานะครับต้องโทรหาพี่ก็ดูท่านอยู่บ้านยุตำบลจอมพระอำเภอท่าผาครับผมห้อยฟิล์มบ้านม่วงกำลังจะเอาแม่เดี๋ยวดูฮะเห็นบนรถนี่แจ่มแล้วเนาะเห็นบนรถแจ่มแล้วเดี๋ยวถามราคาพร้อมกันนะครับนี่เอามาห้อยฟิล์มว้าวแม่สาวอย่างแจมแม่สาวอย่างแจมฟิล์มตัวที่ผูกเชือกเท่าไหร่น้องตัวนั้น3 ตัว 24,000 3 ตัวนี้24,000อุ้ยราคานี้3 ตัวเลยเด้อว้าวแม่สาวนะครับแม่สาวที่ผูกเมื่อกี้ก็ลูกผสมตัวนี้ก็ลูกผสมนะครับเป็นแม่ไทยตัวเดียวตัวตรงกลาง34,000อ๋อเนี่ยโอ้ยคนเข้าดูเยอะเลยแล้วครับราคานี้นี่น้องฟิล์มท่านนี้ละโอ้โหผมไม่รู้จะนำเสนอยังไงแต่ว่าเป็นแม่สาวลูกผสมมาตลาดมีโอกาสได้เจอครับ3 ตัว 24,000นี่รับได้เลยนะครับโอ้โหให้ราคา 20,000ดูฮะแม่สาวแม่นี้ประมาณ1.10 เซนสีดีนะครับแม่สาวแม่นี้นะแม่นั้นก็สีดีใช้ได้นะครับงามด้วยดูหน้าเนี่ยฮะแล้วมีแม่นางไทยแม่เดียวเนี่ย24,000 บาทเอ้าน้องฟิล์มลดให้ 23,000แล้วปล่อยไม่ได้นะครับราคานี้นะ เนี่ยคุณลุงท่านกำลังต่ออยู่23,000ไม่เหลือครับราคานี้เอาปล่อยให้คุณลุงคุณอาท่านได้ต่อกันสักนิดหนึ่งนะครับเนี่ยเอาจบไม่จบลดลงมาให้23,000อีกนิดหนึ่งเอาไม่เหลือแล้วครับราคานี้หอยเชียนบ้านป่าลานวันนี้มานี่เลยเล่หนุ่มน้อยตัวนี้นะครับ 1,500 บาทนี่สูงประมาณสัก1 เมตรตัวนี้นะครับสูงประมาณ1 เมตรส่วนหนุ่มไทย2 ตัวนี่รูปร่างดีมากความสูงประมาณ1.20 ถึง1.25 นะครับหอยเชียนเปิดคู่ 26,000คู่น้ำตาลดำนี่นะเล่ตัวนี้ 1,500 เดี๋ยวขวางให้ดูเนี่ยฮะ 26,000หนุ่มไทยตัวซ้ายมือน่าจะเป็นผสมหน่อยไทยทั้งคู่อุ้ยแต่ลึกหนาแฮะตัวซ้ายมือนะฮะเอา26,000ตัวเล่1,500ลองโทรหาให้เชียนดูนะครับท่านท่านอยู่บ้านป่าลานตำบลปัวอำเภอปัวครับเจ้าของควายคู่นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพี่ผู้ชายที่อยู่ด้านหลังไม่ได้ลองถามพร้อมกันควายปอน1 ตัวควายดำ1 ตัวควายดำนี่ประมาณ1.20 ยาวดีแฮะตัวนี้หน้าตาแปลกๆน้ำหมักควายน้ำหมักไหมตัวดอนเท่าไหร่ตัวดอน 13,500ตัวดำ16 ครึ่งห่างกันอยู่ 3,000 คู่นี้ขวามือควายปอนควายดอนเนี่ยนะครับ 13,500 ควายดำซ้ายมือ 16,500 ทำไมมันจะต่างกันขนาดนั้นล่ะเนี่ย เมื่อก่อนทางเหนือนี่หมายถึงนานมาแล้วนี่จะไม่ค่อยจะกินควายปอนกันไม่ค่อยจะกินควายปอนกันหางเขาบินไปหน่อยมั้งเนี่ยเนาะปลายหางควายปอนตัวเนี้ยบินไปตั้งแต่เด็กแล้วครับเนี่ย1.20 1.25ตัวนี้น่าจะต่ำกว่า1.20ดูดีๆเมื่อก่อนทางเหนือไม่กินนะครับควายดอนนะครับเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะฮะก็ไปตามราคาเนื้อทุกวันนี้นะน้าผู้ช่วยหมักเจ้าของควาย2 ตัวนี้นะครับท่านอยู่บ้านวังบาอำเภอท่าผาตัวนี้ 16,500 ตัวนี้ 13,500 บาทครับผมก็ชอบนำเสนอแบบนี้นะทุกท่านนะ เวลาวัวมาถึงแล้วลงรถนี่แล้วก็ถามราคาชอบแบบนี้ตลาดรายย่อยก็สบายวิตัวนี้ลูกผสมนะสูงสักกะด้วยกัน1.20 เซนผู้หนุ่มตัวนี้พี่ว่าจะเปิดสัก
หมื่นเท่าไหร่11,500ราคาวัวหนุ่มมันจะต้องอยู่ประมาณนี้นะทุกท่านนะไซส์นี้แบบนี้เขาจะต้องเปิดราคาประมาณนี้คราวนี้อยู่ที่ราคาเรากะราคาเปิดกับราคาซื้อขายไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต่อได้ทุกคนพี่สวัสดิ์นะครับที่กำลังเป็นโชว์แมนชิพอยู่นี่ท่านอยู่บ้านศกกรอำเภอเชียงกลางราคาเปิดถามพร้อมกันเมื่อกี้นะครับผู้หนุ่มสูงประมาณ1.20 ตัวนี้นะครับ11,500 บาทอ้าวโอ้จูงมาตั้งไกลจะลงตรงนี้จะเข้าที่ตั้งตรงนี้เอาละ11 ครึ่งราคาเปิดอยู่นะครับนี่งัวลุงเศษบ้านห้วยล้าตำบลสถานเบอร์ปัวนะครับวันนี้ท่านมาแบบนี้5 ตัวเลยครับผูกกระจายกันอยู่บนโน้นนะทุกท่านนะแม่ไทยแม่นี้1.25 อันนี้10,000 เดียว 10,000นะครับส่วนตัวนี้หน้าอย่างงามตัวเนี่ยนะดูนี่ตัวนี้ประมาณ1.3 เลยนะครับเทียบกับรั้วดูได้ตัวสวยๆเนี่ยลุงเศษจะเอา12,000ราคานี้ต้องเช็คดูอีกทีนะผมถามมานะลุงเสกเดินอยู่นะตอนนี้นะท่านยังมีแบบนี้อยู่ที่คอกอีกเพียบเลยนะครับ20 กว่าตัวท่านใดจะไปดูที่คอกวัวลุงเสกจะอยู่บ้านต้นพึ่งตำบลสถานเบอร์ปัวนะครับเอาชอบแบบนี้ก็ลองไปตีราคาดูแต่เพื่อนนายห้อยให้คู่นี้ต่ำ2พ่อหนันบ้านหนองแดงอำเภอเชียงกลางมาแม่สาวไทย3 ตัว2 ตัวนี้รูปร่างดีเลยเนี่ยนะครับแม่สาวไทยแบบนี้อีกสักไม่นานมากก็ได้ผสมนะครับวัวไทยแบบนี้นะสูงตัวละ1.20 เซน1-2ตัวที่3นี่จะเล็กกว่า2 ตัวแรกนะครับก็เล็กกว่าอายุน้อยกว่า3 ตัวเนี่ยพ่อนันท่านเปิดนะครับไม่ใช่เปิดราคาที่จะขายเลย 21,000 บาท3 ตัวมีเพื่อนน้อยให้ราคา 18,000โอ้โหให้ห่างกันจังนี่กำลังต่อกันอยู่นี่นะคือได้ออกแล้วครับวัวมันสมบูรณ์นะได้ออกแต่ว่าคงจะไหลหากันอยู่นิดหน่อย3 ตัวนี้นะเพราะวัวสมบูรณ์นี่อันนี้คุณลุงท่านมาซื้อไปเลี้ยงมาดูหาวัวไปเลี้ยงนี่ตัวนี้1.15 2 ตัวนั้น1.20 3 ตัวราคาที่พ่อหนันท่านจะขายเลยนะครับ 21,000 บาทครับ